การเป็นนักแสดงการเป็นแพทย์มันมีข้อดีข้อเสียยังไงมันมีความต่างกันอะไรยังไงเนาะเอาจริงเราว่าทั้งคู่เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่มาสู่หัวข้อที่คนถามเข้ามาเยอะมากเรื่องรายได้ว่ามันแตกต่างกันยังไงคะชีวิตทุกวันนี้มันหลากหลายมากไม่ว่าอะไรตีมากสนุก enjoy กับชีวิตแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มค่ามีความสุขในทุกๆวันสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะเย้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เราก็มาพร้อมกับ Q&A อีก1เซสชันนะคะตอนนี้นะคะก็เป็นแพทย์มาเกือบ1 ปีแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือเป็นนิสิตแพทย์มา6 ปีเนาะแล้วก็ประสบการณ์จากการเป็นนักแสดงเนี่ยรวมถึงการเป็นแบบพวก KOL ยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยรวมกันก็คือประมาณ8 ปีนานมากก็คือแก่แล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาพูดคุยในท็อปิกประเด็นในเรื่องของการเป็นนักแสดง vs การเป็นแพทย์มันมีข้อดีข้อเสียยังไงมันมีความต่างกันอะไรยังไงเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยด้วยความที่2ฟิลมันดูแบบแตกต่างกันมากๆอะไรเงี้ยว่าแบบจัดการกับชีวิตยังไงแล้วว่าแบบแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสียยังไงอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆตอบค่อยๆไล่เรียงกันนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะเลิฟเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนนะฮะเขาบอกว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยต้องจำบทละครแล้วอาชีพหมอต้องจำศัพท์แพทย์ต้องจำชื่อยาด้วยมีวิธีการจำยังไงอะไรความเหมือนกันแล้วกันเนาะความเหมือนของการจำในแง่ของการจำบทละครกับการจำพวกแบบเนื้อหาการเรียนแพทย์อะไรเงี้ยเราว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นแก่นของการจำก็คือความเข้าใจหมายถึงว่าอย่างบทละครเราก็ต้องเข้าใจบทอะไรเงี้ยว่าแบบตอนนี้เราอยู่ในซีนไหน situation ก่อนหน้ามันเป็นยังไงก่อนหลังมันเป็นยังไงแล้วตัวละครต้องการจะสื่ออะไรอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจหมอการเป็นแพทย์อะไรเงี้ยเราว่ามันอาจจะดูบางอย่างมันอาจจะดูเป็นแบบการจำแบบจำชื่อแบบอะไรก็ไม่รู้ยากๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันจะมีหลักมีแก่นของมันอยู่ว่าแบบอย่างถ้าเป็นศัพท์อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบคำแบบ prefix suffix อะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบเดาได้ว่าสิ่งเนี้ยเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มันยากถ้าไม่สามารถพูดออกมาในเวที่มันง่ายได้แปลว่ามันยังไม่ได้เข้าใจจริงๆเว้ยจับหลักให้มันได้หมายถึงว่าไม่ว่ามันจะเยอะขนาดไหนแต่มันต้องจับหลักให้มันได้ให้มันได้แก่นของมันคร่าวๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วรายละเอียดเราค่อยไปเติมทีหลังความต่างใช่ไหมความต่างเลยอย่างหนึ่งเลยก็คือการแสดงคือมันจำแล้วมันลืมได้ทุกคนพอมันจบซีนนั้นมันก็ลืมได้แล้วแต่ว่าถ้าสมมติอย่างการเป็นแบบบทเรียนแพทย์หรือบทเรียนอื่นๆก็คือมันแบบมันสะสมมันต้องสะสมแล้วมันก็ต้องแบบอินทิเกรตมาแบบสิ่งที่เรียนไปแล้วมันก็ยังต้องจำได้นะแต่มันจะมีสิ่งใหม่มามันก็ยังต้องจำได้มากขึ้นแล้วมันก็ควรจะแบบเอามาแทรกซ้อนเอามาแบบผสมผสานกันที่มันออกมาเป็นองค์ความรู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในตรงนี้มันก็ยากอะไรเงี้ยเราก็จำไม่ค่อยได้หรอกค่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยการแบบอ้วนบ่อยๆอ่านบ่อยๆเจอบ่อยๆมันก็จะค่อยๆแบบจำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าทุกวันนี้ก็สิ่งที่เรียนมาตอนปี1ปี2อะไรเงี้ยถามว่าจำได้ไหมก็จำได้เฉพาะในส่วนที่มันใช้บ่อยๆโอเคต่อมาคำถามที่2นะคะถามว่าความต่างของความเหนื่อยในการทำงานเป็นแพทย์กับงานการแสดงค่ะเหนื่อยอยู่นะ เอาจริงเราว่าทั้งคู่เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่เพราะว่ามันเป็นงานที่เราต้องลงแรงเราต้องแบบไปทำงานด้วยตัวเองถ้าวันไหนเราป่วยวันไหนเราหยุดงานเราก็จะไม่สามารถทำงานนั้นได้แต่ถ้าถามว่าความเหนื่อยมันต่างกันไหมหรอก็ต่างนะอย่างตอนนี้คือเป็นแพทย์ใช้ทุนใช่ไหมก็เอาจริงๆมันก็คือเหมือนเป็นแพทย์ที่เพิ่งจบนะทุกคนถ้าพูดถึงแบบแรงการเป็นแพทย์อะไรเงี้ยแพทย์ใช้ทุนก็คือแรงต่ำสุดเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าความเหนื่อยอย่างหนึ่งของเราเลยคือเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เหนื่อยที่เราไม่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้100%ขนาดนั้นเราไม่ได้มีอิสระมีทางเลือกขนาดนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนนักแสดงใช่ไหมคะจริงๆเราว่าคล้ายๆกันถ้าไปพูดถึงนักแสดงนะมันก็จะต้องขึ้นกับผู้กำกับอะไรเงี้ยขึ้นกับตัวบทมันก็เหนื่อยนะเป็นนักแสดงเพราะว่าแบบมันต้องออกกองแต่แบบออกโลบางที6 โมงเช้าเสร็จแบบ4 ทุ่มอะไรเงี้ยบางทีบางวันที่มันแบบอิโมชันแนลมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความที่มันไม่สามารถควบคุมได้ก็ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบชอบทำ YouTube มากทุกคนเพราะว่าการทำ YouTube มันเป็นแบบ ownership ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะถ่ายตอนไหนไม่ถ่ายตอนไหนเพราะว่ามันเป็นช่องของเรามันเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก่อนหน้าคือเราก็เป็นนักแสดงมาก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราควบคุมอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแบบบางทีคือด้วยเวลาของเราด้วยแหละตอนนั้นก็เป็นแบบ
นักศึกษาแพทย์แหละก็เช็คคิวมาไม่ได้ค่ะอะไรเงี้ยหลายๆครั้งก็เสียดายโอกาสว่าแบบแล้วมันเป็นงานที่เราอยากทำมากๆเลยแต่ว่าติดแค่เรื่องแบบเวลาอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เป็นแรงอีกหนึ่งแรงผลักดันที่รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองแล้วก็เราสามารถควบคุมได้ข้อดีข้อเสียของทั้ง2อาชีพเขาถามข้อเสียแต่ว่าแถมข้อดีให้เลยละกันเพราะว่าเหมือนจะมีคนถามข้อดีของแพทย์ทำไมคิดนะอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดๆเลยก็คือเรื่องความมั่นคงทุกคนก็เหมือนที่ผู้ใหญ่เขาพูดกันมาว่าอยากให้มาเป็นหมอเพราะหมอแบบมีความมั่นคงเป็นอาชีพที่มีเกียรติซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอจบออกมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็มั่นคงระดับหนึ่งอะไรเงี้ยและอย่างที่2เลยก็คือก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติอย่างที่เขาบอกกันจริงๆอะไรเงี้ยเป็นอาชีพที่ไม่เกียรติอาชีพที่คนที่อายุมากกว่าแบบยกมือไหว้อะไรเงี้ยเป็นอาชีพที่ทำงานด้วยแล้วก็เหมือนได้ทำบุญด้วยอะไรเงี้ยต่อไปข้อดีของการเป็นนักแสดงใช่ไหมมันสนุกมันเป็นอาชีพที่สนุกสำหรับเราชอบเราเอนจอยเราสนุกเหมือนเราได้ไปอยู่ในโลกของอีกคนนึงอะไรเงี้ยสำหรับเราเหมือนการเป็นนักแสดงหรือการเป็นยูทูบเบอร์หรือการเป็น KOL อะไรพวกนี้เหมือนเป็นฮ็อบบี้ของเราเพราะว่าเราสนุกสิ่งที่ตามมาหลังจากที่เราเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะตามมาด้วยชื่อเสียงซึ่งสิ่งนั้นมันก็จะนำมาสู่โอกาสต่างๆมากมายอะไรเงี้ยส่วนข้อเสียใช่ไหมแพทย์เลย1ก็คือเวลาชีวิตอย่างที่บอกมันควบคุมไม่ได้แล้วมันก็ต้องทำงานหนักแบบบางทีไม่ได้นอนวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ทำร้ายสุขภาพประมาณหนึ่งเหมือนกันเราบอกให้คนอื่นแบบดูแลสุขภาพแต่ว่าสุขภาพตัวเราเองนั้นก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นส่วนข้อเสียของนักแสดงเหรอคะเราว่าก็คือเป็นเรื่องของการที่ความไม่มั่นคง ตรงข้ามกันเลยเนาะการเป็นนักแสดงเหมือนเป็นรับจ้างแสดงทุกคนซึ่งมันก็ต้องรอให้คนแบบผู้กำกับให้โอกาสหรือว่าแบบผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสให้งานแล้วเราก็ไปทำการแสดงแล้วเราก็ได้เงินมาเป็นค่าตอบแทนอะไรเงี้ยมันเป็นงานที่ต้องได้รับโอกาสจากทางผู้กำกับแล้วก็ได้รับโอกาสจากแบบประชาชนอะไรอย่างงี้ด้วยที่จะมาให้ความยอมรับความชื่นชอบการติดตามประมาณนี้ก็เลยเป็นอาชีพที่รู้สึกว่าต้องรอโอกาสประมาณนึงแล้วก็เป็นอาชีพที่ต้องบางทีอาจจะต้องแบบพูดหรือทำในสิ่งที่อาจจะไม่ใช่ตัวเรา100%เพื่อที่ว่าเหมือนเราอยู่ในแสงเราอยู่ในจุดที่คนสนใจมันก็อาจจะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถเป็นตัวเองได้100%และการไปไหนมันก็อาจจะไม่ได้มี privacy ขนาดนั้นนี่เป็นสิ่งนี้เป็นข้อเสียใช่แบบว่าการที่แบบไม่ได้มี privacy ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อเสียหลักๆของการเป็นนักแสดงโอเคต่อไปนะคะทั้ง2อาชีพมีจุดไหนที่มันเป็นแบบจุดร่วมหรือเสริมกันไหมคะอันนี้ใช่ไหมความเสริมกันใช่ป่ะเราว่ามันคือความต่างกันเลยเหมือนว่ามันเป็น2โหมดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นการเสริมกันทำให้เราเป็นคนที่แบบทำให้เราเป็นเราแล้วทำให้เรามีสีสันในชีวิตทำให้เราเอนจอยกับชีวิตมากขึ้นคือเราเคยจินตนาการนะว่าถ้าเราทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วว่าเราก็จะเบื่อมันก็จะไม่ได้สนุกเท่าแบบนี้อะไรเงี้ยพอเวลาเราเป็นแพทย์เราก็จะแบบเป็นโหมดแบบใช้สมองแบบเรียบร้อยแบบทางการแต่เหมือนพอเราเหมือนได้พักได้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนได้เวลาคุยเล่นไปออกอีเวนต์หรือถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมันจะเป็นโหมดที่แบบเราสามารถแบบเป็นตัวเราแบบอย่างนี้ได้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคือการพักผ่อนแล้วมันเป็นการแบบเป็นบาลานซ์2โหมดที่ดีอย่างตอนที่เราเป็นนักศึกษาแพทย์ใช่ปะเราก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่อะไรที่มันแบบงานเอกสารเยอะเข็นอันตราซาวด์เป็นงานแรงงานค่อนข้างเยอะทุกคนแล้วก็ในอีกจุดหนึ่งที่การเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยหรือว่าการที่ไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยคนให้ความสำคัญความดูแลประคบประหงมเอาข้าวมาเสิร์ฟเอาน้ำอะไรไม่ค่าเอาสิ่งนี้ไม่ค่าน้องฟังแบบเช็ดเหงื่อออกหยดนึงเงี้ยก็มาเหงื่อออกเช็ดอะไรเงี้ยแต่ในอันนึงเหมือนเป็นจุดที่แบบอยู่แบบสูงอีกอันนึงจุดอยู่แบบเด็กน้อยซึ่งมันก็เลยแบบมันบาลานซ์ให้เรามันบาลานซ์ชีวิตให้เราแบบเข้าใจในทุกจุดแล้วก็เราเข้าใจคนเยอะขึ้นแล้วเราเข้าใจสถานการณ์บนโลกแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนพอมันเป็น2จุดนี้มันทำให้เราแบบเราไม่ลืมตัวเว้ยมาสู่หัวข้อที่คนถามเข้ามาเยอะมากเรื่องรายได้ว่ามันแตกต่างกันยังไงคะรายได้ของทางหมอมันจะเป็นรายได้ประจำเป็นเงินเดือนไม่ความมั่นคงสม่ำเสมอในทุกๆเดือนซึ่งสำหรับฟังตอนนี้ที่เป็นแพทย์อินเทอร์นะจ๊ะเพิ่งจบอะไรเงี้ยก็จะได้อยู่ที่ 60,000-70,000 ต่อเดือนรวมค่าเวรอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นนักแสดงหรือว่าเป็น KOL เป็นยูทูบเบอร์คือเงินมันจะมาตามจำนวนงานที่ติดต่อเข้ามาเงินมันจะมาเป็นจ๊อบเป็น
พลาดไปไม่ได้มาเป็นเดือนเหมือนแพทย์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มีความหลากหลายมากในแต่ละเดือนบางเดือนที่ไม่มีงานเลยก็0 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าบางเดือนที่มีงานเยอะๆอะไรเงี้ยหรือถ้าแบบบางช่วงจังหวะดีๆมีโอกาสที่เข้ามามีผู้ใหญ่ใจดีเห็นศักยภาพของเราอะไรเงี้ยบางทีถ้าสมมติแบบงานใหญ่ๆเลยนะของแบบพาร์ทตรงนี้ที่ได้ก็คือแบบอย่างแบบเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยบางทีก็จะแบบได้ถึงแบบ7 หลักเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็จะเป็นหลายๆส่วนนะก็อาจจะต้องแบบไปถ่ายไปอีเวนต์ไปโปรโมทไปลงนู่นลงนี่หลายๆส่วนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่ารายได้หลักตอนนี้เรามาทางไหนเนี่ยคือมาจากทางพาร์ทแบบ KOL ยูทูบเบอร์มากกว่าทางแพทย์คือพอมันมี2 อย่างเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลเลยอะว่าเดือนไหนเราจะไม่มีงานหรือไม่มีเงินอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราอะแฮปปี้กับการทำงานพาร์ทนักแสดงมากๆพอเรามีงานถ่ายรีวิวบ้างหรือมีงานแบบYouTube บ้างเหมือนพอมีแบบ second job มันเลยทำให้เราไม่ได้ต้องฝืนเหนื่อยเพื่อการแบบสร้างตัวอะไรขนาดนั้นอะเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันเหมือนมันบาลานซ์ให้เราแล้วเราก็แฮปปี้มากกับสิ่งนี้ต่อไปอันนี้เหมือนจะต่อจากเมื่อกี้สุดท้ายแล้วมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไหมคะเราว่าสุดท้ายแล้วเราต้องเลือกอันหลักอันหนึ่งแต่ถามว่าเราต้องทำงานอย่างเดียวทั้งชีวิตไหมสำหรับเรานะเราว่าไม่วัยรุ่นที่จบมาใหม่อะไรเงี้ยจะมีสักกี่คนที่ทำงานอย่างเดียวเป็นพนักงานประจำอะไรเงี้ยบางคนก็จะทำขนมขายเพิ่มหรือขายเสื้อผ้าออนไลน์เพิ่มถูกไหมหรือว่าแบบบางคนเพื่อนแบบเป็นแพทย์อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไปลงทุนต่อมีแบบมีแบบ side job มี second job ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าสมมติเราทำงานอย่างเดียวแล้วถ้าสิ่งนั้นมันหมดไปอะไรเงี้ยมันก็จะจบเลยชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำสิ่งนี้มันกันมีแบบ second job หรือแบบ third job อะไรเงี้ยเราว่ามันเป็นเรื่องปกติในสังคมปัจจุบันแล้วก็มันโอเคมันดีแต่ว่าเราต้องเลือกอันที่มันเป็นเมนหลักของเราอันนึงว่าอันไหนเป็น priority อะไรเงี้ยอย่างสำหรับเราแล้วก็คือแบบก็ให้แพทย์เป็น priority ก่อนถ้าสมมติว่าเวลางานมันตรงกันเราก็จะต้องเลือกแพทย์ก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบอันไหนที่มันติดต่อมาในเวลาราชการก็แบบรับไม่ได้นะคะอะไรเงี้ยอยากรู้ความแตกต่างของการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะเช่นวิธีทำงานวิธีรับมือเมื่อเจอปัญหาเอาจริงเราว่าเราต้อง communication สำคัญคีย์สำคัญของการที่แบบแก้ปัญหาคือเรื่องแบบ communication นะการสื่อสารสิ่งที่เราอยากจะสื่อเป็นการแสดงออกโดยที่แบบที่ไม่ให้คนอื่นแบบรู้สึกแย่หมายถึงว่ามันเป็นศิลปะการสื่อสารสำคัญอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือต้องคุยต้องสื่อสารสื่อถึงปัญหาไม่ใช่ว่าเก็บคืออย่างที่บอกแม้ถึงแม้เราจะอยู่ในจุดที่แบบเราเด็กสุดในตรงนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรหรือว่าเรารู้สึกไม่โอเคกับอะไรอ่ะเราก็จะพูดนะถึงแม้ว่าเราจะเด็กสุดอะแต่ว่าเราก็แบบก็พูดเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบอยากถามอะไรเราก็แบบก็สื่อออกไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเก็บปัญหาแล้วเอามาบ่นกับเพื่อนมันไม่ใช่ช่วยแก้ปัญหาแต่เรารู้สึกว่าถ้าสมมติมีปัญหาอะไรก็แค่ต้องสื่อสารออกไปแต่ก็อาจจะต้องสื่อสารในเวที่แบบนอบน้อมเวที่เรารู้ว่าแบบเราอยู่ในตรงไหนนะก็รู้สึกว่าก็แค่สื่อสารแต่แค่อาจจะต้องรู้วิธีการสื่อสารเป็นในเรื่องของศิลปะการสื่อสารแหละมีเว็บหนึ่งในหัวไหมคะว่าแบบเหนื่อยจังถ้าทำงานอย่างเดียวจะเหนื่อยอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยสำหรับเราเคยคิดเพราะว่าแบบมันก็จะมีจุดที่เราเหนื่อยมากอะไรเงี้ยใช่ไหมจุดที่เราแบบแฮนด์ลไม่ไหว2 อย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนเราค่อยๆปรับตัวเองไปมากกว่าว่าถ้าช่วงไหนเหนื่อยเกินไปหรือช่วงไหนที่แบบไม่เพียงพอไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาเจอเพื่อนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบรับงานน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนมันก็จะมีวิธีแบบมีฮ็อบบี้ต่างกันใช่ไหมบางคนอาจจะแบบเอนจอยการไปดูหนังการร้องคาราโอเกะการนู่นการนี่การนอนการเล่นเกมเนี่ยแต่คือเราไม่ได้แบบเป็นคนที่ชอบเล่นเกมหรือไม่ได้แบบติดซีรีส์มากเลยคือเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันก็สามารถทดแทนได้เราชอบทำสิ่งนี้แล้วก็สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีกว่าเขาบอกว่าทั้งสองมันเต็มไปด้วยความคาดหวังทั้งคู่รู้สึกยังไงแล้วก็อันนี้คล้ายๆกันมีใครเคยสงสัยความสามารถไหมอย่างเช่นเห็นว่าแบบทำงานเยอะเลยไม่ได้มีเวลาศึกษางานลึกๆเท่าคนที่มีงานเดียวอะไรเงี้ยโอ้ยยากจังคือเอาตรงๆปะก่อนหน้านี้ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีใครมาคาดหวังกับเราเว้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนพอโตมาใช่ปะก็รู้สึกนะว่ามันก็มีคนคาดหวังกับเราจริงๆแหละอะไรเงี้ยยิ่งพอเราอยู่ในตรงนี้ในจุดที่มันก็มีสปอตไลท์แบบส่องมาอะไรเงี้ยถามว่ารู้สึกกดดันไหมก็ไม่ได้กดดันนะแต่ก็แค่รู้สึกว่าต้องทำให้มันดีต้องทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเราว่ามันเป็นแรงผลักดันมากกว่าแหละส่วนในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเราว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมแหละแต่แค่อาจจะ
ต้องแบบมีสติมากขึ้นคิดอะไรให้รอบคอบมากขึ้นหรือทำอะไรที่แบบอย่างแบบถ่ายคลิปอะไรเงี้ยก็ต้องคิดมากขึ้นแหละเหมือนเราก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแหละคนสงสัยในความสามารถไหมใช่ไหมมันมีอยู่แล้วมันมีคนสงสัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างเวลาทุกครั้งที่เราไปสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็จะสอบถามถึงเรื่องแบบเรื่องงานที่ไม่ใช่เรื่องการแพทย์อะไรเงี้ยว่าแบบแล้วจะไปทำสิ่งนั้นไหมจะมีเวลาให้กับแบบโรงพยาบาลไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องตอบไปแบบอย่างแน่ชัดว่าอันนั้นก็คือเป็นอีกพาร์ทหนึ่งก็แทนที่เราจะใช้เวลากับการแบบดูซีรีส์เล่นเกมอะไรเงี้ยเราก็เอาเวลามาทำชิ้นงานผลิตชิ้นงานหรือว่าเป็นการออกงานอะไรเงี้ยคือมันเป็นการพักผ่อนก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่แปลกที่มีคนสงสัยแต่ว่าเราก็แค่ต้องแบบอธิบายเขามากขึ้นอยากบอกอะไรถึงเด็กๆที่สนใจอาชีพทั้งสองนี้คะจากประสบการณ์ที่เจอมาจริงๆอยากจะบอกว่าแบบคือถ้าใครมีความฝันอะไรอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็ลองค่อยๆค้นหาตัวเองดูลองผิดลองถูกลองค่อยๆหาตัวเองดูแล้วก็อย่าย่อท้อแหละก็สู้ๆกับความฝันนั้นแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้มันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าเราจะต้องเป็นแพทย์เราจะต้องเป็นนักกฎหมายเราจะต้องเป็นอะไรคือรู้สึกว่าทุกวันนี้มันหลากหลายมากกว่านั้นสำหรับเรารู้สึกว่าเราสามารถแบบไฮบริดได้แค่แบบอย่างที่บอกว่าเราต้องแบบมีเมนหลักอะไรเงี้ยคือเคยมีอาจารย์บอกแล้วเว้ยว่าแบบเหมือนตอนเนี้ยคือเส้นทางแต่ละเส้นอ่ะมันค่อนข้างเต็มหมดแล้วอะแต่ว่าเส้นทางระหว่าง2อันอะมันยังมีพื้นที่อยู่อะไรเงี้ยการที่เรามีสกิลที่2การมีสกิลที่3หรือการที่เรามีแบบsecond job บ้างอะไรเงี้ยมันไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยแล้วมันก็อาจจะมีพื้นที่ให้เรามากกว่าการที่เราแบบไปแคมป์อยู่ในแบบในจุดเดียวที่เป็นแบบอาชีพหลักอาชีพเดียวอะไรเงี้ยเราก็แค่ต้องรู้จักการแบ่งเวลาให้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆสมัยนี้แบบมีความฝันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าลืมความฝันนั้นพยายามตามความฝันนั้นไปให้ได้ซึ่งความฝันนั้นมันอาจจะดูแบบบ้าบอยิ่งใหญ่หรือแบบใครหัวเราะเรื่องของเขาแต่ว่านั่นเป็นความฝันของเราแล้วเราเชื่อว่าแบบถ้าเราฝันอะมันทำได้เว้ยชีวิตทุกวันนี้มันหลากหลายมากไม่ว่าอะไรตีมากสนุก enjoy กับชีวิตแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มค่ามีความสุขในทุกๆวัน be happy now เยี่ยมบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ